สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องสงครามโลกครั้งที่2นะครับว่าทำไมฝ่ายอักษะถึงอยากครองโลกแต่ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่อง Spoke Dark พร้อมกดเปิดกระดิ่งกันด้วยนะครับกดเลยก่อนจะมาเข้าเรื่องนะครับอยากจะทำโพลกันก่อนว่าคุณผู้ชมเนี่ยจดจำบทเรียนอะไรจากสงครามโลกครั้งที่2ได้มากที่สุดข้อ A การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือว่า B ระเบิดปรมาณูหรือว่าข้อ C คุณจดจำเผด็จการฟาสซิสต์ได้มากที่สุดเดี๋ยวโพลเด้งมากดเลยนะครับสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเป็นสงครามที่ก่อให้เกิดการสูญเสียมากที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักมาเลยนะครับมีผู้เสียชีวิต 50-80 ล้านคนมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนอีกชนชาติหนึ่งอย่างเป็นระบบมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์กับพลเรือนซึ่งสร้างผลกระทบร้ายแรงไปอีกหลายสิบปีเรียกว่าเป็นสงครามที่เปลี่ยนโลกไปอีกทางแบบหักศอกไปเลยครับสงครามครั้งนี้เนี่ยได้ก่อให้เกิดขั้วมหาอำนาจใหม่อย่างแท้จริงและผลสะเทือนของสงครามครั้งนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่บงการความเป็นไปต่างๆในโลกอีกถึง50 กว่าปีต่อมาจนสหภาพโซเวียตล่มสลายเราเองก็คงเล่าไม่หมดในคลิปเดียวนะครับดังนั้นคลิปนี้เราจะเน้นที่ฝ่ายอักษะก่อนฝ่ายอักษะหรือ Axis Power Axis ที่แปลว่าแกนนะครับคือฝ่ายที่เรียกหยาบๆก็คือคนที่เริ่มชกหมัดแรกหรือคนเปิดสงครามนั่นเองฝ่ายอักษะประกอบด้วย3ประเทศหลักๆที่เป็นผู้นำในค่ายนี้ก็คือเยอรมันอิตาลีและญี่ปุ่นประเทศที่เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะยังมีอีกมากมายนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยแต่เราจะพูดถึงเฉพาะผู้หัวหน้ากันก่อนเยอรมันอิตาลีและญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรกันได้เพราะไม่ชอบสิ่งเดียวกันนั่นก็คือสันนิบาตชาติหรือ League of Nations ซึ่งก็คือการรวมกลุ่มกันของประเทศที่ชนะสงครามโลกครั้งที่1มีเป้าหมายยังเป็นทางการว่าต้องการให้โลกสงบสุขไม่เกิดสงครามโลกขึ้นอีกครั้งแต่เอาเข้าจริงๆคนเราก็ไม่ได้จริงใจขนาดนั้นหรอกครับเพราะเมื่อจบสงครามโลกครั้งที่1มีการเซ็นสนธิสัญญาแวร์ซายน์กันเพื่อสงบศึกแต่ในอีกทางหนึ่งสนธิสัญญาดังกล่าวเนี่ยก็คือการแบ่งเค้กกันว่าฝ่ายที่ชนะสงครามใครจะได้อะไรบ้างใครมาช่วยอังกฤษกับฝรั่งเศสรบก็จะได้ดินแดนจากพวกที่แพ้นั่นแหละคนที่โดนหนักสุดก็คือเยอรมันครับเพราะต้องจ่ายเงินค่าปฏิกรรมสงครามมากมายมหาศาลให้ฝ่ายที่ชนะถูกลดทอนอำนาจทางทหารถูกยึดพื้นที่2ฝั่งริมแม่น้ำไลน์ที่เป็นชัยภูมิสำคัญของประเทศถูกจำกัดขนาดกองทัพถูกห้ามไม่ให้มีกองทัพอากาศสำหรับคนรักชาติแล้วเนี่ยคงเจ็บปวดหน้าดูเลยนะครับและผนวกกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ขาดแคลนประชาชนอยู่กันอย่างยากลำบากมีความโกรธสุมอยู่เยอะพร้อมจะระเบิดอยู่ในอกอยู่แล้วและเมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ทหารคนหนึ่งที่มีบุคลิกภาพเป็นผู้นำที่แข็งกร้าวเริ่มสร้างสถานการณ์แนวปลุกระดมสร้างม็อบสร้างพรรคการเมืองหัวรุนแรงจนสุดท้ายก็ยึดอำนาจตั้งตัวเองเป็นผู้นำสูงสุดได้เยอรมันก็พร้อมจะก่อสงครามอีกครั้งฮิตเลอร์และพรรคนาซีมาพร้อมไอเดียการล่าอาณานิคมที่ไปสุดทางเลยครับเป็นไอเดียที่ชื่อว่า Lebensraum แปลออกมาได้ใจความว่าพื้นที่อยู่อาศัยเป็นแผนการฟื้นฟูโลกให้กลับมารุ่งเรืองแต่รุ่งเรืองในที่นี้คือต้องให้โลกเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าอารยันซึ่งเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่เขาเชื่อว่าประเสริฐกว่าเผ่าพันธุ์อื่นเท่านั้นดังนั้นคนอื่นที่ไม่ใช่อารยันก็ต้องถูกทำให้หายไปเพื่อสร้างพื้นที่ว่างหรือLebensraum ให้ชนเผ่าอารยันได้อยู่อาศัยเจริญรุ่งเรืองและคนยิวครับที่อยู่อาศัยกันมากในแถบยุโรปกลางก็ถูกเซตขึ้นมาเป็นตัวอย่างของกลุ่มชนที่จะต้องหายไปโอ้โหพักทำโพลกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโพลเด้งขึ้นมาแล้วก็ตอบเลยนะครับคุณผู้ชมคิดว่าผู้นำเผด็จการช่วงนั้นเนี่ยเขาเชื่ออย่างที่คิดจริงๆหรือเปล่าในอุดมการณ์อะไรต่างๆเขาเนี่ยไม่มันเป็นแค่ข้ออ้างเพราะลงจากอำนาจไม่ได้แต่หากหรือว่า B เชื่อจริงๆอยากครองโลกจริงๆตอบมาเลยนะครับ A หรือ B Lebensraum นั้นกินพื้นที่ยุโรปทั้งทวีปจากตะวันออกจรดตะวันตกเลยนะครับอิตาลีก็เช่นเดียวกันคือแม้ว่าจะอยู่ในฝ่ายที่ชนะสงครามโลกครั้งที่1แต่กลุ่มประเทศในสันนิบาตชาติก็ไม่ได้มอบดินแดนที่อิตาลีอยากได้ตามที่ขอไว้ประกอบกับเศรษฐกิจที่ซบเซาเหมือนเยอรมันก็ทำให้ประชาชนโกรธสุดๆและเผด็จการเบนิโต มุสโสลินีผู้มาพร้อมกับพรรคชาตินิยมฟาสซิสต์ก็ขึ้นมายึดอำนาจได้สำเร็จเช่นกันฟาสซิสต์ก็คล้ายๆกับนาซีครับเพราะมีแนวคิดที่จะทำให้อิตาลีเป็นมหาอำนาจใหม่ของโลกในฐานะจักรวรรดิโรมันใหม่ด้วยความเชื่อเดียวกันคือชนชาติของตนเองนั้นสูงกว่าคนอื่นมีชื่อคอนเซปต์เป็นภาษาอิตาเลียนว่า Spazio Vitale แปลว่าพื้นที่อยู่อาศัยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับของเยอรมันเลยซึ่งพื้นที่ดังกล่าวอิตาลีหมายถึงประเทศในแถบเมดิเตอร์เรเนียนและแอฟริกาเหนือ
ส่วนในเอเชียเองก็มีญี่ปุ่นครับที่จัดว่าเป็นประเทศที่เข้ากับฝ่ายที่ชนะสงครามโลกครั้งที่ 1เช่นเดียวกันกับอิตาลีได้หมู่เกาะที่เคยเป็นอาณานิคมของเยอรมันไปครองและได้สิทธิในเขตการปกครองของเยอรมันในจีนด้วยแต่สิ่งที่ญี่ปุ่นเล็งเห็นก็คือตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกือบทั้งหมดก็เป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตกทั้งสิ้นและประเทศตะวันตกก็พากันสูบทรัพยากรจากเอเชียไปสร้างความเจริญให้ยุโรปแบบไม่สนอะไรเลยในความคิดของญี่ปุ่นถ้าจะมีใครรวบรวมและปกครองทวีปเอเชียก็ควรจะเป็นเอเชียด้วยกันญี่ปุ่นจึงใช้ไอเดียนี้ขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่1ซะอีกเมื่อทิศทางของประเทศเป็นเช่นนี้คือตั้งอยู่โดยเน้นการออกทำสงครามเป็นหลักสุดท้ายญี่ปุ่นก็เป็นเผด็จการทหารเต็มรูปแบบคิดว่าโลกนี้ควรจะอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันกับญี่ปุ่นซึ่งก็หมายถึงจักรพรรดินั่นเองมีสโลแกนที่ใช้ในทางการเมืองช่วงนั้นนะครับเรียกว่าฮักโกอิชิอุที่แปลว่าทุกคนอยู่ภายใต้ฟ้าเดียวกันความทะเยอทะยานของญี่ปุ่นที่จะเป็นมหาอำนาจฝั่งเอเชียและความต้องการทรัพยากรมากๆเพื่อขยายอิทธิพลของญี่ปุ่นก็มาในแนวคิดที่ชื่อว่าวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาที่กินพื้นที่เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดซึ่งก็ดูจะไปกันได้กับเพื่อนร่วมไอเดียอีก2ประเทศที่ได้กล่าวถึงมาแล้วนะครับเราคงเกริ่นที่มาที่ไปของสงครามโลกครั้งที่ 2 ไว้เท่านี้ก่อนเริ่มจากการทำความเข้าใจว่าฝ่ายอักษะทั้ง3ประเทศเขามองเห็นอะไรในตัวกันและกันอะไรทำให้พวกเขาเชื่อจริงๆว่าเขาสามารถและคู่ควรที่จะครองโลกได้คลิปหน้าครับเราจะมาดูกันว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 ระเบิดขึ้นอย่างไรถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆจากสป็อคดาร์กแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลามันออกมาจะได้คลิกเข้ามาดูได้เลยเมื่อมีการแจ้งเตือนไปกดเลยครับกด